กับช่องท่าพาแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาแบบรีแอคชั่นเสียงหน่อยที่พาเสียงของวีซึ่งมีโคตรบ่นเอาเรามาฟังกันดูดีกว่าคนชอบบอกว่าหนูอะเป็นคนชลบุรีแต่หนูเป็นคนโคราชแต่โดนแนะนำตัวคือแนะนำว่าชลบุรีเพราะว่าหนูอะขับรถจากชลบุรีไม่ได้พี่ทำไมไม่เอาออกอะโอ้โห